นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันในการ reaction นะผมวันนี้อยู่กับพี่แฮมนะครับกับการซีรีส์เรื่อง Tempo the Series Hard That Skip a Beat นะครับผม EP ที่11นะฮะเราเหลือ3ตอนสุดท้ายแล้วนะครับผมกำลังไปสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของซีรีส์แล้ว EP แล้วเขาพูดถึงประเด็นที่ตัวพี่แก้มนะครับผมกับตัวของเปเปอร์เนี่ยเขาต้องเลิกกันเพราะว่าเป็นข่าวนะครับผมของการที่ไอดอลไม่สามารถที่จะมีแฟนได้ประเด็นที่พี่แฮมได้พูดไปแล้วนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของการมีแฟนไม่มีแฟนซึ่งมีการแคปบางส่วนไปลง TikTok ด้วยหลายคนก็เข้ามาให้คอมเมนต์กันนะครับผมมากมายเลยนะเดี๋ยวแต่ EP เนี่ยมันส่อแววมาแล้วนะครับผมว่าตัวพี่แก้มกับเปเปอร์เนี่ยเขาต้องเลิกกันแล้ว EP นี้ล่ะตัวของโป้จะได้รับผลกระทบจากสิ่งนี้เหมือนกันหรือเปล่าอ่ะฉันว่าเนาะมันโค้งสุดท้ายเนาะ11 12 13ก็อาจจะเป็น EP ที่มีการเสียน้ำตาลเกิดขึ้นแน่นอนนะครับผมเพื่อจะให้ไปดึงเรื่องขึ้นมาให้กลับมาเป็น positive ความรู้สึกบวกๆอีกครั้งในตอนที่ EP 12 กับ 13นั้น EP นี้คิดว่าเตรียมรับแรงกระแทกแน่นอนยาดมไม่น่าต้องใช้ต้องใช้ผ้าเช็ดหน้าโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่ากับ EP ที่11นะครับผมกับ Tempo the Series ครับผมวันนี้ขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งด้วยนะครับผมกับทาง GMTV ขอบคุณที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับไปดูกันครับกับ EP ที่11 Tempo the Series ครับไปเลยข่าวหลุดออกมาหรือยังพี่จะต้องแลกข่าวบางคนเพื่อที่จะช่วยเธอพี่แก้มผมกับเขาในตอนนี้ เราไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันละเขาอาจจะไม่เหมือนพี่ก็ได้แต่พี่ก็หวังนะว่าเทมกับโปจะทำได้ดีกว่าที่พี่ทำผมรักพี่นะมากันที่ข่าวดีของวงการเพลงนะคะ ขอแสดงความยินดีกับวงมาสวงไอดอลสัญชาติไทยวงแรกที่ทำแพ็กสำเร็จจากซิงเกิลล่าสุดที่โด่งดังทั่วบ้านทั่วเมืองฮูเซเราไปฟังและชม MV นี้กันเลยค่ะต่อสายคุณอีซังคุณให้พี่หน่อยสิพี่อยากจะคุยเรื่องแผนธุรกิจของ Mars
Space Oddity โอ้โห ตายเลย เจอคำนี้เข้าไป โอ้ย สุดยอดเลยนะ เศร้าแน่ฉันว่า พวกแกกวาดที่1ในวิชาแล้วจริงๆอะผมก็ไม่อยากเชื่อเหมือนกัน ไม่อยากเชื่ออะไร แกทำทุกอย่างกันแทบตาย ก็เพื่อนี้ไม่ใช่หรอ ก็ถ้าได้มองย้อนกลับไปตอนที่ เราจะมารวมกันไม่ได้อีกแล้วอะจนมาถึงตอนนี้ มันน่าเหลือเชื่อมากๆเลย จริงๆ แกก็ควรอยู่กับเพื่อนนี่ แต่พี่อะทำให้เราทั้ง5 คน ได้กลับมาทำเพลงด้วยกันอีกครั้งหนึ่งมันเลยฝากของมาให้พี่เต็มเลย ที่จริงอะมันก็เป็นเพราะว่าพวกแกอยากอยู่ด้วยกันอยู่แล้วแหละ ไอเปอร์อะมันห่วงพี่มากเป็นพิเศษเลยนะ มันไม่อยากให้พี่คิดว่า ที่เราทำสำเร็จอะเพราะมันเลิกกับพี่แกม อ๋อ ผมก็ไม่อยากให้พี่คิดแบบนั้นนะ มันเปิดหน้าอย่างนี้ได้หรอทางที่สาธารณะทำอย่างนี้ได้หรอ เธอก็ ผม ไม่ เชื่อนะ ค่อยเซฟตัวเองเลยนะ ว่าต่อให้เขาไม่ได้เลิกกันนะคนเขาไม่จะเป็นเหมือนเดิม ทุกอย่างจะเป็นเหมือนเดิม อาจจะช้าสักหน่อยแต่มันต้องได้แน่ เขาเชื่อมั่นในการที่ว่าวันหนึ่งจะยอมรับได้ ๆผมอยากให้พี่เชื่อแบบนั้น ได้ไหม อืม จับมือกันแบบนี้ส่งแรงเกินไป วันนี้ผมไม่ได้ กลับไปห้องพี่นะ ต้องกลับไปไลฟ์กับเพื่อนแล้วก็พรุ่งนี้มีไปคุยกับใครในสัญญา งั้นก็เจอกันที่ออฟฟิศ เอ่อ คืนนี้มันหนาวนิดหน่อย แล้วผมก็ไปกอดพี่ไม่ได้ แล้ว ถ้าอยากกอดก็ซุกๆเข้าไปในนี้นะ แบบนี้ อืม พี่ก็ ไปเถอะคุณไนท์ ครับตรงไหนนะ มันเป็นผู้ชายกรีนแฟลกจริงๆ เด็กมันตามจีบสวยจริงๆ
ถ่ายผมเยอะเลย ผมอยากแอบถ่ายพี่บ้าง MV มันดีมากเลยครับ ผมบอกแล้วว่าพี่ทำได้นี่จุนเขียนให้ ห้ามคิดมากนะพี่เปปเปอร์ ครบทุกคน 4 คน มึงใช่ไหม MV ตัวนั้นน่ะ ขอบคุณมึงมากเลยนะเว้ยเพื่อน ที่ส่งลูกก็ขึ้นสวรรค์น่ะ ตอนเนี้ยลูกกูแมสมาก เนี่ยมึงลองเอาลิงก์ไปดู ขอแสดงความยินดีกับมาสเตอร์โซเฟียด้วยนะครับ พวกนายนี่มันแน่จริง ได้มาแล้วสุดยอดมากๆเลย วงมาแพ็คเรียบร้อย เป็นปลื้มค่ะเก่งมากๆ เจอกันบนคอนใหญ่นะคะ ดีใจมากๆเลยเติบโตมาขนาดนี้แล้ว ฉันจะร้องไห้ น้องๆจะไลฟ์กันไหมนะลุ้นวงมาประกาศ start live นะครับผมก็เป็นรายการไลฟ์ขอบคุณแฟนๆเนาะที่ทำให้เขาขึ้นเหมือนแพ็คได้คือแพ็คก็คือชนะทุกชาร์ต สวัสดีครับทุกคนพวกเราวงมานะครับ ครับผมวันนี้พวกเราวงมาสนะครับก็ต้องมาขอบคุณสเฟียร์ทุกคนเลยที่พาเพลงเราไปแพ็คนั่นเองเย้รักนะครับสเฟียร์ไม่รู้จะขอบคุณยังไงเลยอ่ะ แหมก็บอกเขาไปดิว่าขอบคุณนะครับที่ทำให้ผมต้องไปขายไก่ทอดกับแม่ที่บ้านอ่ะ เมนใครอ่ะดูแลหน่อยดิปากแจ๋วเหลือเกินโอเคเอาเป็นว่ายังไงก็ต้องขอบคุณสเฟียร์ทุกคนนะครับผมที่ทำให้เราได้ไปถึงพักนะครับก็ถ้าไม่มีทุกคนเนี่ยเราก็คงมาได้ไม่ถึงขนาดนี้เนาะเอาเป็นว่าเป็นการตอบแทนทุกคนเราจะมาเล่นเพลงนี้ในเวอร์ชันอะคูสติกให้ทุกคนฟังกันดีกว่าทุกคนพร้อมแล้วใช่ไหมครับมาครับมาดีกว่ามานะมาส one two three ho อันนี้อะคูสติกอะเนาะไม่รู้สึกมุสาอะไรจริงๆหรอ มีคอมเมนต์อะไรขึ้นมาเนี่ย ครับพี่มิก พรุ่งนี้เช้ามาหาคุณเปรมิกาที่ห้องด้วยนะ เขาอยากคุยด้วย เพื่อวงมาเธอจะยอมเลิกกับฉันว่าไม่ได้มาส่งนี้นะ พี่มิกบอกว่าคุณเปรมิกาเรียก นั่งสิ ครับ MV ตัวเนี้ยคุณเป็นคนทำเหรอ ครับ ทำคนเดียวหมด ดู เลย เหมือนคุณจะเสียเวลาส่วนใหญ่ไปกับงานที่ทางวันเนอร์ไม่ได้ให้คุณทำนะ อุ๊ยแรงอ่ะ ไม่ได้ชมด้วยนะ ผมขอโทษครับ แต่พี่ก็ไม่สงสัยหรอกนะ ว่าคุณทำไม ก็คุณรักเขารูปเต็มไปหมด เทมเขาได้บอกคุณหรือเปล่า ว่าที่จริงแล้วเนี่ยลีกิจเขามีรูปพวกนี้ ไม่ใช่รูปของเปเปอร์ แต่พี่เลือกที่จะปล่อยรูปของเปเปอร์เพื่อที่จะเซฟเทม
คุณคงไม่รู้สินะ ว่าที่จริงแล้วเนี่ย คุณคือต้นเหตุของเรื่องทั้งหมด แรงมาก คุณเป็นมิกามาบอกผมทำไมครับ มาร์สเขาตกลงกับพี่ว่าเขาจะไปเกาหลีทั้งวง ถ้าเขาสามารถกวาดอันดับหนึ่งทุกชาร์ต พี่ว่าเรื่องนี้เธอรู้อยู่แล้ว และพี่ก็เอาข้อเสนอเนี้ยไปคุยกับทางเกาหลี แต่ว่าบังเอิญมันมีปัญหาอยู่นิดนึง เกาหลีขอโสดทั้งวง พี่ไม่รู้หรอกนะว่าเธอทราบหรือเปล่า แต่ทางเกาหลีเนี่ยเขาซีเรียสมาก เขาจะให้วงไอดอลของเขาเนี่ยมีข่าวแบบนี้ไม่ได้ และพี่ก็ส่งเด็กไปแบบที่โกหกเขาไม่ได้เหมือนกัน เพราะมันจะมีผลกับข้อตกลงอื่นๆในอนาคตของทางวันเนอร์กับเขา เพราะฉะนั้นพี่มีทางเลือกไม่มากนะคะ ส่งเขาถึงฝัน รอบนี้เขาไม่ทิ้งเรา เราต้องทิ้งเขาอะแฟนเก่า พี่ว่าถึงเวลา ข แล้ว ทิ้ ที่คุณจะต้องตัดสินใจ ว่าคุณจะให้มาร์สไปเกาหลีทั้งวง หรือคุณจะอยู่ เพื่อเป็นบาดแผลของเขาแบบนี้ อุ้ยแรง แล้วก็ปล่อยให้สิ่งที่เขาทำมาทั้งหมดไม่มีความหมาย โอ้ยพูดแบบนี้เป็นฉันก็ต้องเลิกปะล่ะ มาร์สจะได้สิ่งนี้หรือไม่ได้ ขึ้นอยู่กับคุณ มันขึ้นอยู่ที่ว่าคุณจะไปจากชีวิตของเขาหรือเปล่า อุ้ยแรงมาก พี่ให้คุณเลือกละกัน ไม่มีทางเลือกค่ะ เรียกว่าไม่มีทางเลือกค่ะ แล้วมันจะเป็นคนดีมันก็ต้องเลือกค่ะ ตรงเนี้ยอย่าเรียกว่าให้เลือก ไม่มีทางเลือก เอ้ามาคุยกับคุณเป็นมิกากันแล้วเหรอ แต่จุนอ่ะ มันหิวข้าวอะดิ ก็เลยพาทุกคนไปกันหมดเลย แต่ดีแลนด์มันคงรำคาญมั้งก็เลยชวนผมหนีขึ้นมานี่กันอ่ะ แต่ว่าเหมือนในเทมบอกว่าเขากำลังคุยกับทางเกาหลีอยู่อ่ะ น่าจะเป็นไปได้นะดีเหมือนกันนะ แล้วแกอะเป็นไงบ้าง กับเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด ก็เรื่อยๆอ่ะ ไอ้พวกนี้มันไม่ให้ผมอยู่คนเดียวเลย ไม่มีเวลาเศร้าหรอก ประโยคนี้สำคัญมาก พี่ขอโทษนะ ขอโทษอะไรอะพี่ ก็ไอ้เปอร์พวกแม่งมาละไป หมายความว่าปล่อยเขาไป เลิกงานเจอกันดาดฟ้านะครับ หมายความว่าปล่อยเขาไปก็คือเขาไม่ต้องเศร้าหรอก เพราะเขามีเพื่อนๆอยู่โอ๊ยยังจะนึกถึงว่าเป็นตัวเองยังไง เราเริ่มคุยกันครั้งแรกตรงนี้นะ ตอนนั้นยังไม่มีอะไรเลยอะดูตอนนี้ดิ มีทั้งมาสแล้วก็มีทั้งพี่ ผมว่านี่เป็นช่วงเวลาที่ผมมีความสุขมากที่สุดเลย แล้วเมื่อก่อนวันที่ไปคุยอะเขาว่าไงบ้าง อ๋อ เขาบอกเป็นไปได้นะ พอออกมาไอ้พวกนั้นก็เสิร์ชหาเกี่ยวกับข้อมูลเกาหลีกันใหญ่เลย ไปดูแล้ว แต่ก็นะ เที่
คิดแต่เรื่องไร้สาระไอ้จุนหาที่เที่ยว ไปทำงานที่ไหนเที่ยวให้นะ มึงหาอะไรอะใช่ก็หาไปสิ หาของกิน ไอ้ดิแลนหาอะไรของกิน นานโนยังใส่ชุดเกาหลีเปปเปอร์ก็ดูจนอะไรไม่ค่อยทันอะแล้วแกอะผมก็ดูว่าบริษัทที่ผมจะไปเนี่ยเน็ตแรงพอที่ผมจะได้ถวายพี่ตลอดเลยหรือเปล่า เอาเป็นว่าพวกเราก็ตื่นเต้นกันแหละอยากให้มันเป็นจริงให้ได้อะถึงจะรู้ว่ามันคงไม่ได้ง่ายที่เราคิดหรอกแต่ต้องใช้เวลาคุยกันนานหน่อยแต่ถึงจะไปได้ก็ไม่ง่ายอยู่ดีแล้วถ้าไปได้จริงอะถ้าไปได้จริงอะผมไม่กลัวนะเพราะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอะเราจะผ่านไปด้วยกันได้แน่ๆเพราะว่าเราผ่านจุดที่ยากสุดในชีวิตมาแล้วอะเช่นตอนนี้แหละ มียากกว่าจ้ะ เราทั้ง5 คนที่อยู่ด้วยกันเหมือนเดิมทำเพลงด้วยกันคอยคอมเมนต์กัน Can we pause for a bit? I want to talk to him a bit. อดิแลนก็คงจะเคี่ยวเรื่องเพลงเก่าอีกแต่จุนแม่งก็คงไม่แคร์เหมือนเดิมอะแล้วเปปเปอร์กับนาโนจะคอยจัดแจงเรื่องต่างเองนาโนจะได้ปล่อยของดีๆให้คนได้เห็นดีเยอะยังไงพวกเราทุกคนก็มีความสุขมากแน่ๆมันน่าภูมิใจนะที่เรามาได้ไกลขนาดนั้นจริงๆอะส่วนผมกับพี่ผมจะโทรหาไว้สุดเท่าที่เป็นไปได้นะหรือว่าถ้าไม่ได้เนี่ยผมจะคอยเท็กซ์หาพี่แทน อันนี้คือภาพในความคิดเนาะยังไม่เกิดขึ้นจริง แล้วทุกครั้งที่เลิกงานเนี่ยผมจะวิดีโอคอลหาพี่ทุกครั้งเลยแล้วผมจะตั้งใจทำงานเก็บเงินซื้อตั๋วให้พี่มาผมบ่อยที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะเราจะไปต่อแบบนั้นเลยพี่โป้ โอ้ยโคตรกระอักกระอ่วน พี่ไม่ชอบแผนของผมเหรอไม่ใช่ไม่ชอบ ที่จริงพี่น่าจะมีความสุขสุดๆเลยแหละได้เห็นแกไปยืนตรงนั้นได้อัปเดตอะไรกันทุกวันแค่คิดก็รู้สึกได้ว่าต้องดีมากแน่ๆพี่เป็นไรหรือเปล่าแต่เรื่องทั้งหมดที่เกิดกับพี่อะมันจะไม่เกิดขึ้นหรอกเทมพอเราต้องเลิกกันพี่โป้พี่พูดอะไรอะทำไมอะเทมพวกแกจะไปทางที่เขารู้เรื่องเราแบบนี้แล้วไม่ได้เขาบอกพี่อย่างนั้นจ้ะเดี๋ยวผมไปคุยเทมไม่ต้องแล้วแกก็รู้อะว่าเปปเปอร์เป็นแบบนี้ก็เพราะเรื่องของเราอะพี่ทำให้ทุกอย่างมันแย่มากพอแล้วนะแล้วนี่ก็เป็นสิ่งที่แกกับวงต่อสู้มาตลอดพี่จะมาฉุดพวกแกอีกไม่ได้ก็ผมบอกพี่ยังไงมันไม่เกี่ยวอ่ะมันไม่เกี่ยวจริงๆเหรอเทพแกถามตัวเองดูดีๆนะว่าช่วงที่มีข่าวมันเกิดอะไรขึ้นกับชาติบ้างไอดอลอ่ะ
สุดท้าย ถ้าอยากประสบความสำเร็จแฟนก็เลือกได้เพียงอย่างเดียวแล้วที่แกทำมาทั้งหมดอ่ะมันก็แค่เป็นเรื่องของแกไม่ใช่พี่แต่ในระหว่างทางผมก็มีพี่มาตลอดเลยนะพี่รู้นะว่าแกอยากให้มันไปด้วยกันได้อะแต่ความจริงอะมันกำลังบอกเราอยู่นี่ไงว่ามันเป็นไปไม่ได้ก็ช่างแม่งได้ไงวะจะช่างแม่งได้ไงอะถ้านั้นมันเป็นอนาคตของแกแล้วก็อนาคตของเมมเบอร์ของแกทั้งหมดอะพี่อยู่กับแกมาตั้งแต่วันที่แกจะรวมวงพี่เห็นความฝันของทั้งจุนดีแลนเปเปอร์แล้วก็นาโนแล้วก็รู้ว่ามีค่าแกมากขนาดไหนแล้วก็รู้เลยว่าดีลครั้งเนี้ยมันสำคัญยังไงพี่จะให้ตัวเองมาเป็นอุปสรรคไม่ได้หรอกพี่ เล่นดีมากเลย พี่จะทำแบบนี้พี่คิดแค่เรื่องพี่ก็พออย่าตัดสินใจแบบนี้เพื่อผมได้ไหม เอสเล่นดีมากเลย ได้ตอบตัวเองแค่ว่าพี่อยากอยู่กับผมไหมแล้วที่เหลือให้ผมลำบากเองให้ผมได้จัดการเองให้ผมได้เหนื่อยเองนะเทนแกไม่เหนื่อยหรอพี่ผมไม่เหนื่อยเลยนะตอนนี้พี่คิดแค่เรื่องพี่ก็พอพี่ถามตัวเองว่าอยากอยู่กับผมไหมพี่จำตอนที่เราเดินสวนกันไปมาได้ไหมหรือว่าให้ผมจำทุกตัวเลขของโทรศัพท์พี่ให้ได้เปิดโทรศัพท์ทิ้งไว้ทั้งที่เราไม่มีอะไรจะคุยกันแล้วอะร้อง เรา ไห้ ควร ส จะ วย ทำทุก มา อย่าก ง เล ให้ ย ได้ไม่ว่าจะเหนื่อยสักแค่ไหนก็ตามพี่ตอบผมว่าแค่ว่าพี่อยากทำแบบนั้นไหมถ้าพี่ยังอยากให้ผมได้สู้เพื่อพี่อีกครั้งนะ ขอโทษนะ แต่พี่ไม่อยากอีกแล้ว โอ้ยอยากขึ้นเพลงของนางนะกูตายแล้วเพลงของเอฟคือมาเพื่อเวลานี้นี่เอง
อยากเป็นรักแรกของเธอขอเป็นรักครั้งสุดท้ายเลยได้ไหมอาจจะถูกเพ้อฝันแต่ไม่อยากกันแค่นั้นท้ายด้วยกับฝันจะไม่ตื่นเลยรักที่ใครเข้าว่าง่ายได้ไม่เคยง่ายกับฉันเลยสักครั้งวันนี้ที่เธอแล้วโปรดจะให้เป็นแค่ฝันช่วยได้หรือไม่ก็ให้ฉันเป็นรักสุดท้ายอยากเป็นรักแรกของเธอขอเป็นรักครั้งสุดท้ายเลยได้ไหมอาจจะถูกเพ้อฝันแต่ไม่อยากกันแค่นั้นท้ายด้วยกับฝันจะไม่ตื่นเลยรักที่ใครเข้าว่าง่ายได้ไม่เคยง่ายกับฉันเลยสักครั้งวันนี้ที่เธอแล้วโปรดจะให้เป็นแค่ฝันช่วยได้ไหมก็ให้ฉันเป็นรักสุดท้าย แล้วคัดซีนคัดเพลงโหดมาก เฮ้ย คนคิดโลโก้สวยมากเลยอะวันเนอร์ สวัสดีครับ ดูเหมือนว่าเรื่องจะเรียบร้อยดีแล้วนะครับ คุณเปรมิกา แล้วโป้อยู่ไหน วันนี้นอกจากเรื่องเพลงก็มีงานแสดงด้วยใช่ไหมคะ อ๋อใช่ครับสำหรับเรื่องนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าผมตื่นเต้นมากเลยครับเป็นแนวสยองขวัญครับเป็นหนังผีครับ อ๋อ แบบนี้นี่ในกองเคยเจอเรื่องอะไรที่เป็นสิ่งลี้ลับบ้างไหมคะ คืออยากจะเกริ่นก่อนว่าจริงๆแล้วผมเนี่ยเป็นคนมีเซเว่นเซน พี่ได้ข่าวจากมิกแล้วนะ ยังไงก็ขอบคุณมาก พวกเขาจะได้ไปแล้วใช่ไหมครับ ค่ะ เราจะจัดการให้เขาอย่างเหมาะสมที่สุด เด็กๆรู้กันหมดแล้วนะ ดีใจกันใหญ่เลย เดี๋ยวพี่ว่าพี่จะประกาศในรายการสดอีกอย่างหนึ่งที่พี่อยากจะบอกเธอก็คือ การที่เพลงของมาร์สได้แพ็คน่ะ มันไม่ได้แค่ช่วยทำให้มาร์สได้ไปเกาหลีอย่างเดียวนะ แต่ว่า MV ที่คุณทำอ่ะ มันก็ดูดีซะจนพี่อยากจะโปรโมทให้คุณเป็นดีเรคเตอร์หลักเลยล่ะ ตบหัวแล้วให้รางวัล Creative Director บางทีวิกฤตก็ทำให้เราเห็นศักยภาพของคนนะ เหมือนที่พี่เห็นในตัวของคุณ แล้วก็มาร์สทั้งหมดไงคะ คือถ้าไม่ได้คำตอบเลิกนี่คือจะไม่ได้ตำแหน่งนี้นะ คือแบบตบหัวรูปหลักนะสไตล์นักธุรกิจแหละ ไม่แปลกใจ เมื่อฉันได้ฉันก็ต้องให้รางวัลเขาหน่อย และนี่คือน้องๆวงมาขอเสียงปรบมือด้วยครับโอ้ต้อนรับนะครับผมจุนเฮงเปเปอร์นาโนแล้วก็ดีแลนและนี่คือมาที่เพิ่งจบไปคือซิงเกิลล่าสุดคุณเสกใช่ครับเชิญนั่งก่อนเลยครับผมนั่งพักให้หายเหนื่อยก่อนแล้วก็คุยกันเลยนะฮะต้องบอกว่ามาตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นวงบอยแบนด์ที่ฮอตที่สุดก็ว่าได้ขอบคุณครับนะฮะแล้วต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์มากแปลกใจมากๆเลยเพราะว่ามาเองเนี่ยก็ไม่ได้ปล่อยเพลงมานานแล้วใช่ไหมฮะแล้วต้องบอกว่าเพลงนี้เนี่ยไม่ใช่สไตล์ที่มาเคยทำมาตลอดไอเดียตั้งต้นของเพลงนี้นะครับก็เกิดมาจากการที่เราอยากจะบอกทุกคนว่าไม่ต้องไปฟังเสียงของใครครับหรือว่าไม่ต้องไปสนใจว่าใครจะมองเรายังไงให้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบไปจนถึงที่สุดก็พอแล้วครับโอ้โหสุดยอดมากแต่นอกเหนือจากการโปรดิวซ์เพลงเองแล้วท่าเต้น choreography
ใช่ครับเพลงนี้พวกเราคิดกันเองครับผมโดยนาโนรู้สึกว่าอยากให้ท่าเต้นเนี่ยมีความต่างจากเพลงอื่นๆของวงมาครับผมก็เลยเพิ่มความดุดันแล้วก็ความกวนโอยของพวกเราไปครับผม สุดยอดไม่น่าแปลกใจเลยที่ไทยฟีดนะตอนนี้ก็คือต้องเจอท่าเต้นนะฮะของวงมาร์ชกับเพลงคูเซนะอ้าวแต่ว่าตอนนี้ต้องบอกว่ามาร์ชมาเยี่ยมรายการเราวันนี้เนี่ยมีเซอร์ไพรส์ด้วยซึ่งเซอร์ไพรส์เนี้ยใหญ่มากถึงขั้นบอกว่าจะต้องให้ประธานบริหารของวอร์เนอร์มาประกาศเราขออนุญาตต้อนรับนะฮะประธานบริหารของวอร์เนอร์คุณเปรมิกาครับสวัสดีครับขอเสียงปรบมือด้วยฮะโอ้โหสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เชิญเลยครับโอ้โหนี่นอกจากมารายการเราแล้วเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าประธานบริหารวอร์เนอร์มาเองงั้นแสดงว่าเซอร์ไพรส์ของเราวันนี้น่าจะต้องยิ่งใหญ่มากๆแน่ๆ ค่ะก็อย่างที่เราทราบกันไปแล้วนะคะว่า Mars เนี่ยจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ ครับ ชื่อว่า Dream to Mars นะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะเราก็ยังมีเซอร์ไพรส์ที่อุบเอาไว้ด้วยค่ะ โอ้โห ยังมีอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์เหรอ อย่างนี้แฟนๆผมว่าเราไม่ไหวแล้ว ไม่ต้องอุบแล้วบอกเลยได้ไหมฮะ ค่ะคอนเสิร์ตนี้นะคะนอกจากจะเป็นการยืนยันอนาคตของ Mars แล้วนะคะว่าจะไม่หยุดอยู่แค่นี้ แล้วความสำเร็จของ Mars เนี่ยก็ยังจะทำให้เกาหลีสนใจที่จะเซ็นสัญญากับเราด้วยค่ะ โอ้โห แสดงว่ามาจะได้ไปเดบิวต์ที่เกาหลีเหรอครับ ก่อนหน้านี้นะคะเราได้รับการติดต่อมาค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการจน Mars สามารถทำที่หนึ่งของทุกชาร์ตได้ ว้าวงั้นแสดงว่าไปเดบิวต์ที่เกาหลีกันทั้งวงมาร์ชเลยสุดยอดขอเสียงปรบมือด้วยนะฮะ อย่างที่บอกไปกันทั้งวงแบบนี้เนี่ยมันระดับปรากฏการณ์แล้วฟีนอมินอล เปล่าค่ะ ไม่ใช่ทั้งวงแค่คนเดียว ชิด คือทางเกาหลีเนี่ยนะคะเขาสนใจที่จะทำสัญญากับเทมมาโดยตลอด แล้วซิงเกิลเนี้ยก็ทำให้เขามั่นใจนะคะว่าเขาเลือกไม่ผิดค่ะ อ๋อคือสุดท้ายคือเป็นเทม ค่ะ นะฮะที่จะได้ไปโกอินเตอร์ที่เกาหลีอ่ะแต่เราก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะงั้นขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเทมแห่งวงมาที่จะได้ไปโกอินเตอร์ที่เกาหลีครับอ้าวปรบมือกันหน่อยหมายความว่าไง โป้ลุย ฮะ เราไม่ได้ตกลงกันอย่างนี้ไม่ใช่หรอ ผมพามาคุยกับคุณแล้วนะ ถ้าเราทำที่หนึ่งทุกชาร์ตได้อะเราจะไปเกาหลีกันทั้งวง พี่พูดแล้ว แต่เขาไม่เอา มันก็เลยต้องกลับมาคุยกันที่สัญญาเดิม ซึ่งมันก็คืออันนี้ แต่ที่เราทำมาทั้งหมดอะก็เพื่อไม่ให้มันเหมือนเดิมนะ งั้นก็ไปถามคนอื่นดูสิ ว่าพี่พูดให้เราจริง ๆ แล้วพี่ก็ให้พวกคุณพิสูจน์แล้ว แต่พวกคุณทำมันออกมาไม่ดีพอเอง ก็คุณบอกเราทำไมว่าตอนแรกจะได้ไปทั้งวงอะ เพราะพี่ต้องการที่จะพูดความจริงต่อหน้าสื่อไงพวกคุณจะได้โวยวายไม่ได้ พี่จะยอมให้มันเกิดเรื่องหลังบ้านแบบที่เคยเกิดไม่ได้อีก พี่ยอมรับนะ ว่าที่พวกคุณทำมันยอดเยี่ยมมาก พี่จะเก็บมาสวยให้ แต่พี่จะเอาเทมไปเหมือนเดิม และพวกคุณก็ยังอยู่4 คนกันต่อไปได้ ถ้าพวกคุณยังอยากอยู่นะ ผมไม่ไป แล้วยังไง จะฉีกสัญญา แล้วก็ใช้หนี้ให้เพื่อนเหมือนเดิมน่ะเหรอ คุณหมายความว่าไง พวกคุณคงไม่รู้นะ ว่าเทมเนี่ยเขาเคยพยายามที่จะช่วยพวกคุณมารอบหนึ่งแล้วด้วยการใช้หนี้ทั้งหมด แล้วพวกคุณยังจะมาล้างเขาไว้ แล้วก็จะปล่อยให้เขาทำให้พวกคุณเหมือนเดิมน่ะเหรอ นี่มันเรื่องของผมไม่เกี่ยวกับคนอื่น แต่พี่ว่าคนอื่นเขาควรที่จะรู้บ้างนะ ว่าเทมไม่ควรที่จะต้องมาทำอะไรเพื่อใคร เหมือนอย่างที่เขาเคยทำ คุณไม่มีสิทธิ์มาพูดแบบนี้กับเพื่อนของผม งั้นพี่พูดกับคุณก็ได้ ว่าการตัดสินใจครั้งเนี้ย จริง ๆ แล้วมันเคยเป็นความสมัครใจของคุณ แล้ววันเนอร์ก็ไม่ควรที่จะมาเสียหาย เพียงเพราะว่าคุณไม่อยากจะแยกวง หรือว่าเพียงเพราะว่าอยู่ๆวันหนึ่งคุณเดินเข้ามาแล้วก็บอกว่าอยากจะขอข้อตกลงอะไรก็ไม่รู้ที่ไร้สาระ ทั้งที่วันเนอร์ได้คุยกับบริษัทข้ามชาติไปแล้ว พี่ปล่อยให้พวกคุณอยู่ด้วยกันมามากพอแล้ว แล้วมันถึงเวลาแล้วนะที่พวกคุณจะต้องเติบโตและมองไปข้างหน้าสักที ว่าการอยู่ด้วยกันน่ะ มันไม่ได้ช่วยให้เพื่อนไปไหน แต่การที่ปล่อยให้เพื่อนไปสร้างชื่อเสียงที่ไกลกว่าต่างหากที่จะทำให้อะไรหลาย ๆ อย่างในวงการมันเติบโตไปได้ ถ้าพวกคุณทั้ง4 คนไปไม่ได้ มองคนละมุม
พวกคุณก็ไม่ควรที่จะมาหลังเพื่อนไม่ให้ไป ธุรกิจสุดๆ อันนี้ไม่ใช่ความจริงใช่ไหมจ๊ะ บิ๊กจัดการทุกอย่างตามแผนเดิมที่วางไว้นะ แล้วก็แยกเทมออกจากเพื่อนออกซะ เจ็บไหมลูกเพลงหงลูก ทำทลายทุกอย่าง คุณโกหกผมอะคุณบอกว่าผมต้องเลิกกับเขา มาถึงจะได้ไปกันทั้งวง หน้าที่ของพี่เนี่ยคือการรักษาผลประโยชน์ของบริษัท ดังนั้นอะไรที่ทำให้บริษัทได้ผลประโยชน์มากที่สุด พี่จำเป็นต้องทำถึงวันนี้พี่ไม่พูดเรื่องนี้กับคุณ ยังไงคุณก็ต้องเลิกกับเขาอยู่ดี เพราะพี่ต้องทำให้เทมใสสะอาดที่สุดก่อนที่จะส่งเข้าไป คุณพูดเหมือนเขาไม่มีหัวใจ ไม่มีความรู้สึกเลยอะคุณกำลังทำเขาเสียใจอยู่ คุณรู้หรือเปล่า ผมคิดมาตลอด ว่าคุณคือผู้บริหารที่รัก และเข้าใจเด็ก ใครๆก็พูดถึงคุณแบบนั้นทั้งนั้นน่ะ สุดท้ายคุณปั้นเขามาเพื่อมาทำลายแบบนี้เหรอ พี่ไม่ได้ปั้นเขามาเพื่อทำลาย แต่พี่ปั้นเขามาเพื่อให้เขาเติบโตอย่างแข็งแกร่ง ในสายตาของคุณเนี่ยพี่อาจจะดูเป็นคนใจร้าย แต่พี่อยากให้คุณลองคิดดูนะ ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในความฝันของทุกคนน่ะมันคืออะไรกันแน่ ตอนแรกเนี่ยพวกเขาอาจจะเข้ามาเป็นแค่เด็กฝึก แต่ทุกคนก็ต่างเขียนในใบสมัครกันทั้งนั้น ว่าต้องการที่จะประสบความสำเร็จ แล้วในฐานะที่พี่เป็นคนปั้นเขาขึ้นมา แล้ววันนี้พี่มองเห็นว่าความสำเร็จของเขามันอยู่ตรงหน้า พี่ไม่มีสิทธิ์ที่จะหยิบยื่นความฝันนั้นให้มันเป็นจริงหรอคะแน่ล่ะ ตอนนี้ทุกคนอาจจะมีความเปลี่ยนแปลงกันไปบ้าง แต่พี่เชื่อนะ ว่าในใจของทุกคนต่างรู้ดีว่าการที่ทุกคนเนี่ยเข้ามาทำงานในวงการนี้ก็เพื่อสิ่งที่เขาต้องการกันทั้งนั้น คุณเองก็เหมือนกัน พี่อยากให้คุณลองกลับไปคิดดูนะ ว่าคุณเข้ามาทำงานในวันเนอร์เพื่ออะไร แล้วสิ่งที่พี่ให้คุณน่ะคือคำว่า director บนบัตรพนักงานเนี่ยมันใช่สิ่งที่คุณต้องการจากพี่หรือเปล่า ซึกเลย แล้วในทางกลับกันอะสิ่งที่คุณทำเทมทำวงทำกับพี่ กับสิ่งที่พี่ทำวันนี้ทั้งหมดอะพี่ยังดูเป็นคนใจร้ายอยู่ไหมในวันนี้ทุกคนอาจจะยังเจ็บเพราะมันไม่ใช่สิ่งที่เขาคาดหวังแต่คอยดูเถอะว่าในวันต่อๆไป สิ่งที่กำลังเข้ามาหาเขาเข้ามาหาคุณ มันจะทำให้เขารู้ว่านั่นต่างหากคือสิ่งที่เขากำลังตามหาอยู่ อ๋อ งาน BA ของวงมาสเหรอคะได้ค่ะ ครับ เดี๋ยวยังไง ถ้าเป็นตอน มิ้ นี้ งส่ง ใน เน็ต คอ การ์ด น ของ ส น้อง ปอน ให้นะคะ จะแน่นมากเลยอะครับ แต่เดี๋ยวยังไงผมส่งเรื่องให้คุณเปมิกาก่อนนะครับ โอเคครับ และอันนี้อยากทำอะไรในคอนบ้างนะครับ ดีแลน
คุณเป็นมิกาให้พี่มาบอกอะว่าเพลงใหม่ของมาสเนี่ย จะให้แกไปโปรดิวซ์กับมิสเตอร์เฮนรี่นะ แล้วก็ให้เปเปอร์เนี่ยไปหัดโปรดิวซ์ด้วย เอาดี คุณเฮนรี่เลยนะเว้ยไอเปอร์ คุณเฮนรี่เลยนะเว้ย จูน ผลแคสออกแล้วนะ แกได้เป็นพระเอก จริงป่ะพี่ เฮ้ยพระเอกว่ะเป็นพระเอก นาโน คุณเป็นมิกาเรียกพบอะ อ้าว ให้ไปครูสอนเต้น ครูต้น คนที่จะมาสอนร้องกับแรปให้เธอ จะได้เก่งขึ้นไง สวัสดีครับ โอ้โห มาได้ไม่ทันไรโปรโมทแซงไอเต้ไปซะแล้ว ท่านดีเรคเตอร์ใหญ่ อย่าลืมใช้งานพวกกูนะคะ ถ้ากูเคยด่าอะไรมึงเนี่ย ก็ลืมๆไปเถอะนะ เอ้า พวกเรา ไอสารคดีที่มึงทำอ่ะ กูไม่คิดเลยนะว่า จะเป็นสารคดีที่ส่งเทมไปเกาหลีอ่ะ กูไม่รู้จะเล่าให้มึงฟังไงวะ เอาน่ะ เป็นกูก็คงไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันว่ะ มึงเสียใจอยู่ใช่ไหม ที่วงจะไม่เหมือนเดิมแล้วอะ ก็เสียใจแหละ กูก็ร้องไห้ข้ามควรอยู่หลายวันเหมือนกันอะกูคิดมาตลอดว่ายังไงวงมาสก็ต้องมี5 คน แต่พอเข้าจริงๆแล้วอะ ก็มี4 คนได้นี่ โอกาสมันกำลังมาอะมึง อืม จะไม่ให้เขาคว้าไว้ จะไวๆไม่ให้เขาไป กูต้องให้แฟนคลับยังไงวะ ที่ไม่อยากให้ศิลปินที่ตัวเองชอบประสบความสำเร็จอะเวลาที่เรารักใครสักคนเนี่ย เราก็อยากจะให้เขาไปให้ได้ดีที่สุดอยู่แล้วปะแม้ว่ามันจะเป็นในรูปแบบไหนก็ตาม ก็จริง แต่กูก็หวังนะว่า ความสำเร็จของเทมจะส่งมาที่วงมาส แล้วความสำเร็จของวงมาส ก็จะส่งไปที่เทมเหมือนกัน ส่วนหน้าที่แฟนคลับอย่างกูเนี่ย ก็มีหน้าที่ห้อมล้อมเขาไว้ให้ดีที่สุด ความหมายของโซเฟียสินะ เป็นไงลึกซึ้งไงดิ มาก แต่ที่กูดีใจที่สุดเลยนะเว้ย คือการที่มึงทำงานนี้แม่งทำให้มึงได้เป็นดีเรคเตอร์นะเว้ย กูภูมิใจตัวมึงมากๆเลยนะเว้ย มึงรู้ไหมว่ากูอวดทุกคนไว้หมด ตอนเนี้ยแม่งรู้กันทั้งรุ่นแล้วแล้วมึงรู้ไหมอีเอิญก็รู้เรื่องนี้ กูบอกเลยนะว่า กูทำให้แบบแม่งรู้สึกแค่ได้ว่าไม่มีมันอ่ะ มึงก็ได้ดีได้เว้ย ดูมึงสนุกเนาะกับเรื่องเนี้ย อยู่แล้วใส่วิทปะ ไปดิ เอาแซนด์วิชแฮมชีสไม่มะเขือเทศค่ะ มึงอะ อ๋อ คนนี้ผมรู้ครับ เขาเอา BLT อันเดียวครับ อันเดียวจริงๆครับ อ๋อ ได้ครับ นี่มึงกับนายบี กูอยู่คนเดียวได้แล้วมึง ได้แล้วครับ ค่ะ เอามา มึง วันเนี้ยลูกน้องหัวโคตรบ้งเลย หัวหน้าบ้งแล้วลูกน้องยังบ้งอีกเหรอ
อโทษนะคะ ตอนกูอยู่ที่ทำงานกูไม่บ้งนะคะ เห็นนี้กูมีสติสุดๆเลยนะ แล้วมึงอะงานมึงอะ กูก็กำลังจะได้ทำ MV ตัวใหม่ เลยเหรอ แต่กูบอกไม่ได้หรอก คนนอก เดี๋ยวนี้ความลับเหรอ นี่พูดว่าคุณนะคะเนี่ย กูเป็นคนพามึงเข้าที่นี่นะมึง อย่าลืมบุญคุณกันนะคะหนู มึงมาขับกูเข้าไป อยู่ดีมาเดินโชว์หุ่นอะไรแบบนี้ลูกน้ำยาล้างจานลิสต์ของที่ต้องซื้อยาสีฟันโฟมล้างหน้าแชมพูครีมอาบน้ำมันจะหมดทุกอย่างเลยเหรอ ฮะ จะบอกนะว่ามีหนุ่มมาส่งมาให้เรียบร้อยแล้วอะทุกอย่างที่หมด เขาก็เทคแคร์อยู่รอบๆเป็นสเฟียร์ของตัวเธอนั่นแหละ เห็นทุกอย่างเรียบร้อย สวัสดีค่ะ รบกวนเขียนโน้ตให้ได้ไหมครับ กับของพวกนี้หรอคะ ครับ เขียนว่าอะไรคะ ให้เราได้เป็นชีวิตประจำวันของคุณนะ ผู้ชายโคตรกรีนแฟลกเลย ผมก็แปลกใจตัวเองเหมือนกัน ทั้งที่ได้งานที่อยากได้ ยืนด้วยตัวเองได้ ผมดันไม่รู้สึกชนะอะไรเลยอะ แล้วมึงเคยนั่งนิ่งๆถามตัวเองไหมว่าทำไม มึงจะตามหาเทมไปทำไมวะ
กูมีเรื่องสำคัญต้องคุยกับเขา พี่โป้ผมเขียนมาทั้งหมดก็เพื่อที่จะขอบคุณ และขอร้องพี่ ให้เราได้เป็นชีวิตประจำวันของกันและกันโคตรจะกรีนแฟลกพระเอกคนนี้นะครับโอ้ยคุณเทมจะอบอุ่นเลยขนาดนั้นอ่ะโอเคคิดว่าจะไม่เสียน้ำตานะซีรีส์วัยรุ่นจะไม่เสียน้ำตาล่ะโอ้ยไหลพรากเชียอ่ะโอเคเรามารีแคปกันดีกว่านะครับผมชมก่อนฉากที่เขาต้องเลิกกันนะครับผมแล้วเขาก็ต่างคนต่างแยกกันจังหวะที่เขาคุยกันที่ด่านฟ้ามันคือการงัดกันของเหตุผลนั่นแหละเราไม่ต้องพูดถึงประเด็นเหตุผลเนาะเราว่ามันค่อนข้างจะเคลียร์ชัดเนาะว่าคนหนึ่งเขาก็มองว่าการที่เขาเป็นสาเหตุนะครับตัวโป้เขามองเขาเป็นสาเหตุการที่เราเลิกกันมันอาจทำให้คุณไปถึงฝันมากกว่าถ้าเหตุผลมันคือการที่ทางเกาหลีต้องการให้เขาเลิกกันเพื่อให้ตัวของศิลปินคลีนที่สุดเท่าที่จะเป็นได้และทำให้เขาไปถึงฝั่งฝันน่ะมันก็อาจจะเป็นวันที่เขาต้องทิ้งคนที่เขารักไปจริงๆก็ได้เขาก็เลือกมาแล้วที่จะทิ้งตัวของเทมส์ไปขณะที่เทมส์ไม่รับรู้มาก่อนเลยว่าจะถูกทิ้งในวันนี้นะครับผมแล้วพยายามจะยื้อทุกวิถีทางให้เขาอยู่กับเราให้มากที่สุดที่ทำได้ในมุมของเทมส์คือเขาคิดเป็นในความฝันของเขามีแต่เรื่องของการที่ไปอยู่ที่นั่นแล้วจะอยู่กันเป็นคู่ฉันจะทำยังไงให้เจอเธอได้มากที่สุดที่จะทำได้มีแต่ความที่วงมาสกับความเป็นแฟนในที่มีให้กับตัวโป้เนี่ยเต็มไปหมดเลยในความคิดในจินตนาการของเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่มันคงจะไม่เกิดขึ้นจริงเพราะว่าในความเป็นจริงแล้วมันคงทำแบบนั้นไม่จริงๆแหละในมุมของการที่คุณจะมีแฟนคุณจะโฟกัสกับแฟนแล้วคุณจะไปโฟกัสกับงานได้อย่างไรถูกไหมครับนั่นหนึ่งแหละการที่คุณมาโฟกัสกับแฟนมากจนเกินไปไม่คนอื่นสังเกตเห็นแล้วก็รู้ว่าคุณมีแฟนก็ได้มันมีหลายๆปัจจัยที่ทำให้รู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้แล้วเข้าใจเหตุผลของตัวของโป้มากๆว่ามันเป็นไปไม่ได้จริงๆว่ะและฟังเหตุผลที่คุณเป็นมีกาพูดมันก็มีเหตุผลมากๆเลยว่าถ้าเรายังเป็นเหตุผลของการฉุดวงแล้วอีกความรู้สึกผิดนึงคือมันทำให้เราเป็นเหตุผลของทำให้ตัวของเปเปอร์เลิกกับพี่แก้มเนาะมันเหมือนกับแบบการที่เราอยู่ในจุดตรงนี้ในการที่จะยื้อต่อไปให้เป็นแฟนกันมันดีจริงๆหรือเปล่าเงี้ยพอมันถามตัวเองรู้สึกว่ามันไม่โอเคที่จะเป็นภาระของใครสักคนหนึ่งเนาะกับคนที่เรารักเนาะไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่งเราอาจจะเลือกทางที่เลิกกับเขาดีกว่าหรือปล่อยเขาไปเดินดีกว่าในทางที่เขาควรจะเป็นสุดท้ายเขาตัดสินใจที่จะปล่อยออกไปแต่ฉากนั้นเป็นฉากที่อยากจะชมในแง่ของการแสดงนะครับผมว่าตัวของเอสแล้วก็วิลเลียมเล่นฉากบนดาดฟ้าดีมากส่งพลังกันดีมากคือน้ำตาแต่หยดออกมามันออกมาจากความรู้สึกที่รู้สึกว่าเรารู้สึกไปกับตัวละครเลยอะมันคือการแล้วมันเป็นฉากที่เริ่มบิ้วความรู้สึกของเราก่อนนะว่าฉันเข้าใจเลยจังหวะที่ตัวของเอสแบบหลบหน้าไปฮึบแล้วหันกลับมาแล้วน้ำตาหยดอะคือแบบมันบอกทุกอย่างเลยในภาษากายว่าฉันไม่ได้อยากรู้สึกอยากจะทำแบบนั้นเลยแต่มันต้องฮึบว่ะและต้องใจเด็ดและต้องทำว่ะแล้วก็ต้องมันก็แบบมันเป็นจังหวะที่เหมือนกับแบบฉันตัดใจเพื่ออะไรบางอย่างใจเด็ดเพื่อสิ่งหนึ่งแล้วก็ดึงมือเขาออกแล้วเดินออกไปโอ้โหแบบโคตรจะดีฉากนั้นนะผมแล้วเล่นละเอียดมากเล่นแบบน้ำตาหยดแบบแล้วคือเอสเป็นคนร้องไห้สวยมากคือแบบโหชมเลยว่าฉากนั้นดีมากแล้วฉากนั้นมันดีไม่พอที่สุดแล้วนะมันมีที่สุดกว่าคือหลังจากที่ทั้งสองคนแยกกันไปคนละทางตัวของวิลเลียมกลับไปที่บ้านของตัวเองเนาะบ้านพักศิลปินเนาะบ้านวงแล้วจุนเป็นคนที่เห็นสังเกตอาการน้ำตาไหลของตัวของเทมได้ก่อนเลยก็วิ่งเข้ามากอดก่อนเลยแล้วทุกคนก็วิ่งเข้ามากวนก่อนมันย้อนกลับไปให้เห็นว่าจังหวะที่เปปเปอร์เคยพูดประโยคนี้กับตัวของพี่โป้ว่าผมรีขึ้นเยอะแล้วแหละเพราะว่าเพื่อนๆไม่เคยปล่อยให้ผมเหงาเลยไม่เคยปล่อยให้ผมรู้สึกไม่สบายใจหรือเสียใจเลยเขาเป็นประโยชน์ที่ทำให้มันเป็นคริติคอลอย่างหนึ่งเลยเป็นจุดพลิกอย่างหนึ่งเลยทำให้ตัวของโป้ตัดสินใจที่จะไปบอกเลิกเทมส์เพราะว่าเขารู้ว่าอย่างน้อยที่เขาบอกเลิกเทมไปเทมจะมีเพื่อนที่รักเขามากๆ4 คนพร้อมจะโอบกอดเขาไว้แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆคือตัวของเทมส์เดินกลับมาทุกคนเข้ามาโอบกอดไว้มันทำเวลาเราได้ความรักจากใครครับเพื่อนเราหรือใครที่อยู่ใกล้ๆเราที่สุดที่โอบกอดเราในยามที่เรารู้สึกว่าเหนื่อยล้าหรือเราที่เรารู้สึกว่าเราไปต่อไม่ไหวมันถามว่ามันเจ็บไหมมันเจ็บแต่มันจะฮีลได้ดียิ่งขึ้นซึ่งตัวโป้รู้สึกสิ่งนั้นก็เลยปล่อยให้ตัวเทมไปดีกว่าแล้วเทมจะมีคนที่ฮีลให้แต่กลับกันมันกลับมาบีบคั้นฉากที่ส่งอารมณ์มากที่สุดของตัวเอสนะครับในบทของโป้เนี่ยตอนที่เขากลับมาที่คอนโดห้องแล้วมาเจอแก้ว2 อันวางไว้เทมสโปแล้วมันเหมือนกับแบบ
มันเหมือนคนที่กำลังเพิ่งแบบมีความฝันเนาะฉันเพิ่งได้ความรักมาฉันเคยสูญเสียรักที่ฉันคิดว่ามันเป็นรักแท้ของฉันแต่เขาก็ทิ้งฉันไปในวันที่เขาถึงวันที่เขาสำเร็จแล้วฉันก็ไม่คิดมาตลอดเลยว่าฉันจะเจอความรักดีๆอีกในโลกใบนี้แล้วอยู่ดีฉันก็เจอผู้ชายแสนดีคนหนึ่งเป็นผู้ชายกรีนแฟลกเข้ามาในชีวิตฉันมันเป็นความรักที่สวยงามมากๆเลยแต่สุดท้ายวันที่ฉันส่งเขาไปถึงฝั่งฝันรอบนี้มันกลับเป็นฉันเองที่ต้องทิ้งเขาอะแม้ใจจะไม่อยากทิ้งเลยก็ตามแต่ก็ต้องเลือกในทางที่จะทิ้งเขาเพราะมันมีแค่ช้อยส์เดียวที่เป็นไปได้แล้วมันเหมือนความฝันมันอยู่ตรงหน้ามันเหมือนแก้วที่อยู่ตรงหน้าที่พร้อมจะแบบที่มันโคตรจะดีอะแต่มันเหมือนกับแบบแก้วนี้ก็แตกได้ตลอดเวลาเหมือนกันหวานในสัจธรรมเนาะมันทำให้รู้สึกแบบโหจังหวะที่เขาลงไปกองกับพื้นแล้วร้องไห้คือแบบสุดมากๆแล้วเอสเล่นดีมากส่งลมดีมากดีจนแบบพอเราดูอินไปกับทุกความละเมียดและกันทุกอารมณ์ที่เขาค่อยๆปล่อยออกมามันเหมือนกับเราก็ส่งไปถึงขั้นจุดที่แบบเราร้องไห้ตามได้เลยในฉากนั้นนะและตัวเพลงก็เป็นตัวส่งเหมือนกันว่าแบบมันเป็นเพลงของเอสจริงๆมันเป็นเพลงของตัวโป้จริงๆในเรื่องนี้ที่เขาร้องไว้เองเนาะมันทำให้รู้สึกแบบโหมันยิ่งแบบอิมแพคกับฉากแสงเข้าไปอีกว่าแบบเสียใจเลยชมมากจริงๆว่าน้องสองคนแบบพี่รู้สึกว่าพี่มีคำถามอย่างเงี้ยในใจเหมือนกันว่าน้องเขาจะเล่นได้ดีขนาดไหนนะในความสามารถทางการแสดงอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าน้องก็เล่นดีประมาณนึงนะเกิน average ที่เราคาดหวังละแต่ฉากนี้เป็นฉากหนึ่งที่รู้สึกว่าโหมีของว่ะเอสวิลเลียมมีของทางการแสดงสูงพอสมควรเลยแค่เขายังไม่เคยถูกมือพื้นที่ให้โชว์ของเฉยๆเราเคยดูผลงานของเอสเก่าๆเขาไม่ได้มีบทแบบนี้เขาอาจจะมีบทดราม่ามากๆมาก่อนในอดีตสักพักในก่อนนั้นแต่มันก็เรานึกภาพออกเลยว่าตอนนั้นเขายังไม่เข้าถึงอารมณ์ได้เบอร์เนี่ยแต่จังหวะณวันเนี้ยมันคือความแบบมันเข้าถึงอารมณ์อะครับจังหวะร้องไห้เป็นการร้องไห้ที่สวยมากเพราะเป็นร้องไห้ที่มันเกิดจากความรู้สึกของเขาจริงๆแล้วไม่เป็นร้องไห้ที่แบบมันเข้าถึงอารมณ์มากๆแล้วมันเล่นละเอียดอะเล่นดีอะคือชมเลยว่าโหเก่งมากทำการบ้านดีมากมันคือเป็นการมันเป็นภาพของคนที่เหมือนแตกสลายทุกอย่างละแต่ต้องแค่ไหนก็ต้องฮึบกลับมาให้ไหวอ่ะมันคือความฝืนว่าแบบฉันเลือกแล้วมันต้องเป็นแบบนี้ฉันต้องใจแข็งพอแต่ตัวเองข้างในก็โคตรจะอ่อนละทวยแล้วก็ร้องไห้ออกมาคือแบบเล่นดีมากจริงๆเป็นฉากที่แบบพี่แฮมรู้สึกว่าโหนี่แหละคุ้มค่ากับการที่พวกเขาอาจจะทำเวิร์กช็อปกันมามากแค่ไหนไม่รู้แหละแต่คือมันคุ้มค่ากับที่เขารู้สึกว่าเขาทุ่มเวลากับฉากนี้หรือสิ่งนี้อะไรเงี้ยแบบสุดยอดมากทั้งสองคนเลยโอเคอันนั้นคือประเด็นหนึ่งที่อยากจะชมน้องๆแล้วก็จะเห็นว่าโอเคมันเกิดขึ้นแล้วเรื่องราวก็นำพาไปสู่เรื่องที่ว่าตัวของคุณเปมิกามาประกาศว่าจะได้ไปเกาหลีแต่เราก็เห็นทรงหมดแล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะไปเกาหลีทั้งวงเนาะถามว่าในมุมของคุณเปมิกาเขาช่วยสุดชีวิตไหมที่ไม่ได้ไปทั้งวงเขาช่วยแล้วนะเพราะเขาโทรไปหาที่เกาหลีแล้วแต่เกาหลีคงปฏิเสธกลับมาแหละแล้วเขาก็ไปประกาศเพื่อจะยืนยันให้ทุกคนรับรู้พร้อมๆกันว่าเทมจะได้ไปแค่คนเดียวเพื่อเป็นการมัดมือทั้งวงไว้เลยนะครับผมซึ่งมันก็เป็นการผิดข้อตกลงกับที่เขาตกลงกับตัวของวงไว้เนาะซึ่งเขาก็ตอบกลับมาว่าก็เขาทำดีที่สุดแล้วในแง่ของการทำธุรกิจอ่ะมันดีที่สุดแล้วที่เป็นแบบนี้แต่มันไม่ใช่ว่าทุกคนไม่เก่งนี่ทุกคนเนี่ยจะเป็นวงกันต่อไปเป็นมา4 คนก็เป็นได้เนาะไม่ได้ขัดแต่วันนี้ความฝันของเพื่อนเธอมันต้องก้าวต่อไปอ่ะเธอจะยื้อความฝันเขาไว้หรอรวมถึงเรื่องของการที่ต้องมาใช้หนี้แทนอีกนะครับผมทำสัญญาซึ่งเพื่อนๆไม่เคยรู้มาก่อนเลยมันก็ทำให้รู้สึกว่ามันยิ่งเข้าใจเหตุผลของการที่คุณเป็นการเลือกแบบนี้แล้วทำไมเทมต้องเลือกที่จะไปเกาหลีมากกว่าการที่จะไม่เลือกซึ่งเรารู้สึกว่าโอเคมันเป็นเหตุผลทางธุรกิจแต่มันก็เป็นเหตุผลที่มันก็รับฟังได้ถ้าเราไม่ไบแอสพอนะครับผมถ้าไบแอสจะรับฟังไม่ทันทีค่าเดียวกันพอถึงคลาวโป้เห็นว่านี่มันผิดเขาตกลงนี่ที่จะบอกว่าถ้าเลิกแล้วเขาจะได้ไปทั้งวงประโยคที่คุณเปมิกาคุยกับโป้เป็นประโยคที่แบบโคตรจะอิมแพคมากๆเหมือนกันในมุมของคนทำงานจริงๆและผู้บริหารเนาะประโยคที่อิมแพคสุดๆอันนึงคือบอกว่าเธอเข้ามาในออฟฟิศนี้จริงๆแล้วเธอต้องการอะไรแต่แรกเราว่าเป็นประโยคที่โคตรจะดีเลยเพราะว่าเวลาคนเราทำอะไรสักอย่างหนึ่งครับผมแล้วเวลาเราเขวเราเป๋เราไม่รู้ว่าเรากำลังเดินไปทางไหนสิ่งที่ดีที่สุดคือกลับไปถามตัวเองในวันแรกว่าเราทำสิ่งนี้เพื่ออะไรเราทำสิ่งนี้เพราะหวังอะไรเราทำสิ่งนี้เพราะเราเห็นอะไรในอนาคตของการทำสิ่งนี้เราว่าเป็น3 คำถามที่ควรตอบให้ได้นะครับว่าเราทำเพื่ออะไรนะฮะ
มันเหมาะกับทุกคนมากๆที่คุณจะเดินกลับไปถามตัวเองว่าวันนี้เราทำอาชีพนี้เพราะอะไรเราทำแบบนี้เพราะอะไรมันอาจจะเป็นเหตุผลที่ไม่ได้เป็นเป้าหมายในความฝันว่าฉันจะเป็นสิ่งนี้ในอนาคตก็ได้แต่มันจะเป็นเป้าหมายว่าฉันทำเพื่อครอบครัวฉันทำเพื่อจะหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวฉันทำเพื่อพ่อแม่แต่มันจะมีโจทย์ในชีวิตเสมอว่าเราทำเพราะอะไรประโยคนี้โคตรอิมแพคแล้วมันกลับไปตีหน้าโป้แบบเต็มที่เลยว่าวันแรกที่คุณเข้ามาคุณอยากเป็นไดเรคเตอร์ไม่ใช่หรอคุณอยากทำงานนี่คุณอยากจะมีงานที่มีตำแหน่งที่มันดีกับตำแหน่งอายุของคุณหวังสิ่งนั้นไม่ใช่หรอแต่วันนี้คุณมีความรักไงคุณมีความรักมันก็อยากจะทุ่มเทกับมาเป็นพิเศษคุณหลงรักในคนในวงมาคุณหลงรักในตัวของเทมแล้วมันก็ไบแอสกับความคิดตัวเองเรียบร้อยเพราะว่าฉันก็อยากจะทำเพื่อคนที่ฉันรักจนลืมไปว่าความฝันของตัวเองคืออะไรกลับมาเป็นประโยชน์ที่อิมแพคอีกครั้งหนึ่งคืออะไรเวลาเรามีความรักกับใครสักคนหนึ่งครับแบบสิ่งที่เทมทำคือมีโป้ในแผนชีวิตอะเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะแต่ในสิ่งที่เทมกำลังทำอะเขาก็ไม่ลืมความฝันเขาเหมือนกันคือเขาก็จะมีความเป็นวงของเขาอยู่เนาะไปทำเป็นโดเดบิวต์แต่ก็มีโป้อยู่ในนั้นเหมือนกันมันคือการที่ไม่ทิ้งความฝันตัวเองแต่สิ่งที่โป้กำลังทำอะมันคือการที่โป้กำลังทิ้งความฝันตัวเองเพื่อใครสักคนหนึ่งอยู่หรือเปล่ามันกลับมาว่าจริงๆแล้วเวลาเราทำอะไรก็ตามเวลาเรามีแฟนเรามีคนรักเราควรมีคนรักอยู่ในแผนชีวิตเราไม่ผิดแต่เราอย่าลืมว่าความฝันของเราสิ่งที่เราต้องการน่ะเราได้ทำมาแล้วหรือยังงั้นสิ่งที่เราต้องการมันควรจะมีความรักอยู่ในแผนของเรามากกว่าการที่เราจะทำทุกอย่างเพื่อความรักของเราเนาะเพราะฉะนั้นมันเป็นแบบนี้เนี่ยมันตอกหน้าโป้ไปเลยว่าโป้วันนี้เธอคิดอยู่ตอนเนี้ยเธอกำลังไบแอสนะและสิ่งที่พวกเธอทำทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโป้ทำวงมาทำหรือเทมทำเนี่ยในมุมของบริษัทพวกเธอกำลังทำร้ายบริษัทอยู่นะโหจึกมากแต่ก็จริงทุกประโยคและประโยคที่แบบคุณเบมิกาพูดไงว่าวงมันมีการก้าวต่อไปเรานึกถึงวงที่เป็นไอดอลเนาะไม่ว่าจะเป็นไอดอลยุคไหนมันก็ต้องมีเสื่อมไปตามวัยตามอายุที่โตขึ้นอย่างวงเกาหลีจะมีเรื่องของการเข้ากรมทหารมีเรื่องของการต้องไปแต่งงานใช้ชีวิตนะครับผมมันก็ต้องมีการแตกแยกกันไปเป็นธรรมชาติของวงอยู่แล้วเช่นกันอย่างวงของคนไทยที่ไม่เคยมีเรื่องของการเกณฑ์ทหารอะไรมาเกี่ยวข้องถูกไหมฮะมันก็แก่ไปตามอายุของวงมันไม่มีทางที่จะอยู่ไปตลอดเวลาแต่สิ่งที่อยู่ไปตลอดเวลาคือสกิลความรู้ทักษะที่จะติดตัวเขาแล้วเอาไปใช้ต่อในอนาคตนั่นคือการเป็นวงมันเสริมเขาในจุดนั้นเพื่อดันเขาไปต่อในอนาคตที่สดใสกว่าเดิมงั้นสิ่งที่คนเบมิกามองเขามองในฐานะผู้บริหารที่เขาเห็นภาพรวมของตลาดอุตสาหกรรมนี้เขาเห็นวงต่างๆที่มันเคยผ่านตาเขามาแล้วในชีวิตของเขาตั้งแต่วงที่เป็นรุ่นพี่เขารุ่นน้องเขาหรือวงของอื่นๆในตลาดเขาเห็นแล้วว่าวงมามันจะไปต่อแบบไหนมันจะไปต่ออย่างไรมันจำเป็นไปที่เราเป็น5คนไปตลอดมันแยกยูนิตได้ไหมมันแตกกลุ่มได้ไหมเพราะแต่ละคนก็มีความฝันได้เหมือนกันแล้วใบความฝันก็อยู่กับเขาแล้วเขาก็เห็นความฝันของทุกคนแต่ตั้งแต่วันแรกว่าแต่ละคนฝันว่าอะไรแต่แค่วันนี้มันผูกพันกันมันเลยยึดติดกันจนมันคลายไม่ออกมันกลายเป็นว่ามันเป็นประโยคอ้อมๆอย่างนึงเหมือนกันนะเวลาเราทำงานที่หนึ่งนานๆเราทำกับอะไรนานๆจนรู้สึกว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งประจำสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่รู้สึกว่ามันเป็นคอมฟอร์ตโซนของเราเป็นพื้นที่ปลอดภัยของเราจนเราลืมไปว่าเราขาดทักษะในการที่จะตัดสิ่งที่มันรู้สึกว่ามันไม่ดีกับเราอีกต่อไปแล้วทิ้งออกไปหรือมันไม่ใช่เส้นทางที่ไปสู่อนาคตของเราต่อไปแล้วทิ้งออกไปแล้วมันทำให้เราเป็นคนตัดอะไรยากขึ้นซึ่งจริงๆแล้วคุณเป็นวิทยากรสอนว่านี่แหละการเรียนรู้ของคนที่โตขึ้นนั่นคือคุณต้องหัดตัดอะไรบางอย่างที่มันไม่จำเป็นออกไปหรือคุณต้องหัดตัดอะไรบางอย่างที่มันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ในอนาคตของคุณหรือคุณรู้อยู่แล้วแหละว่าทู่ซีทำไปมันก็อาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ได้แง่บวกต่อคุณมันก็ควรต้องตัดทิ้งมันคือการให้เด็กๆเรียนรู้กับการยอมรับความจริงและปรับตัวกับข้อจำกัดต่างๆที่มันมีอยู่ในกับพวกเขาอะไรเงี้ยซึ่งเราชอบมากตอนที่พอมันเปิดแบบนั้นเป็นความจริงหมดเลยที่คุณเปมิกาพูดแล้วมันคือการที่ในฐานะผู้บริหารบริษัทฉันต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับบริษัทพวกเธอก็คือสิ่งนั้นแต่ถามว่าฉันไม่ได้แคร์พวกเธอเลยไม่ได้ซิลิโป้ตะโกนกลับไปบอกว่าคุณไม่เคยรักน้องๆเลยคุณไม่รู้หรอกน้องๆต้องการอะไรคุณไม่เคยคิดถึงน้องๆเลยหรอแต่อย่าลืมนะน้องๆสำหรับเขาไม่ได้มีแค่วงนี้แต่น้องสำหรับเขามันคือทั้งบริษัทที่เป็นลูกน้องเขาด้วยนะส่วนวงเนี่ยในหมู่เขารักวงนี้นะแต่เขารู้ไงว่าสิ่งที่เขาเห็นมูลค่าตลาดเขาเห็นข้อมูลหลังบ้านเขารู้ว่ามันไปต่อไม่ได้และการที่จะยื้อเอาไว้ด้วยฟังเสียงของน้องๆอย่างเดียว
มันอาจจะทำให้พวกเขาถูกกัดกินแล้วสุดท้ายเขาไม่เหลืออะไรเลยก็ได้ในตอนอนาคตเพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ใช่เวที่ถูกต้องก็ได้เขาเลยพยายามจะยื่นเวที่มันไปทำให้เด็กๆเขาเก่งขึ้นโตขึ้นมากกว่าซึ่งว่าแผนในหัวเขาคิดไว้อยู่แล้วว่าถ้าเทลส์ไปเกาหลีฉันเห็นแล้วว่านาโนมีจุดอ่อนเรื่องแรปเปอร์ฉันเลยจะหาคนมาสอนแรปให้นาโนมันอาจจะเป็นช่วงเวลาดีๆของตัวของจุนที่จะได้ไปทำอะไรบางอย่างที่เขาอยากทำไม่ใช่เป็นนักแสดงมันอาจเป็นช่วงเวลาของดีแลนเราเห็นสกิลของเขาแล้วจากการทำเพลงหูดับก็จะเห็นว่าตัวของ2คนเนี่ยทั้งดีแลนแล้วก็ตัวของเปเปอร์สามารถจะทำเพลงได้ก็ไปเรียนกับคนทำแต่งเพลงเก่งไปโคกับคนที่ทำแต่งเพลงเก่งเลยทุกคนมันมีโอกาสหมดถูกไหมสิ่งที่เขากำลังพุชเด็กๆว่าเลยไปทำวงมาสิเธอไปทำ MV มาสิโดยต้องไม่มีทรัพยากรสักอย่างเลยให้เธอมันทำให้พวกเด็กพวกนี้โตขึ้นอย่างเร็วมากและเก่งเร็วมากคิดท่าเต้นเองแต่งเพลงเองทำ MV เองสุดท้ายแล้วสิ่งที่พวกเราทำมันเป็นผลผลิตของงานที่ว่านี่ไงพอพวกเธอตั้งใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งด้วยตัวของพวกเธอเองโดยที่ไม่ต้องพึ่งใครเลยแต่เธอสามารถทำได้ดีขนาดเนี้ยมันทำให้แวลูของพวกเธอแต่ละคนมันเพิ่มขึ้นมาเลยเหมือนค่าหัวเพิ่มจากที่มันไม่เคยมีใครเห็นว่าเฮ้ยนาโนเต้นเก่งหรอเฮ้ยดีแลนแต่งเพลงเก่งหรอแต่วันนี้พอคุณออกมาวงมาเพลงหูดับคนแต่งเพลงดีแลนอย่างเงี้ยคนทำนองเปเปอร์ช่วยกับดีแลนสมมติคนคิดท่าเต้นคอเรียกราฟีคือนาโนอย่างเงี้ยคือมันแทบจะแบบบอกอยู่ในตัวเพลงแล้วว่าใครเก่งอะไรแล้วคนที่เขาเห็นแล้วเขารู้สึกว่าเพลงนี้มันดังมากเลยว่ะเขาทำกันยังไงวะใครเป็นคนแต่งพอเห็นชื่อคนแต่งโหคนอยากจะแจมกับเด็กคนนี้เลยว่ะหมายถึงคนนอกที่อยากจะแจมนะเฮ้ยอยากจะสอนเด็กคนนี้ให้เก่งขึ้นเลยมันมีโอกาสอีกมากมายที่จะตามมาจากคุณตั้งใจเต็มที่ทำให้มันดีที่สุดที่จะทำได้เนาะแล้วคุณเป็นไหมครับคิดไว้แล้วโอเคฉันจะทำอย่างนั้นแหละเพราะถ้าเธอยังอยู่แบบเป็นวงมาต่อไป4คนก็อยู่ได้เนาะเธอจะเห็นว่าเปเปอร์ได้เรียนแต่งเพลงดีขึ้นนะดีแลนได้เรียนแต่งเพลงที่มันเก่งขึ้นเธอจะเห็นตัวของนาโนที่ไปเรียนร้องเพลงทั้งแรปทั้งอะไรมาเพิ่มเติมนะครับผมรวมของจุนที่จะเป็นวิชวลคนใหม่ของวงก็ได้เพราะเป็นพระเอกของวงแล้วยังเป็นนักร้องอีกคือมันมีเส้นทางของมันอยู่ครับผมว่ามันอยู่ที่ว่าจะเป็นยังไงมันในทุกวิกฤตมันอาจจะไม่ได้มีโอกาสทันทีแต่ในทุกวิกฤตมันคือการให้เราได้เติบโตขึ้นจริงๆแล้วเรารู้ว่าเราต้องการอะไรเราจะอยู่กับตรงไหนเราจะเป็นยังไงต่อไปแต่สำหรับพี่แฮมมองว่าเด็กๆเขาจะไม่รู้ว่าวิกฤตมันจะเจออะไรวิกฤตมันทำให้เราเป็นยังไงแต่ผู้ใหญ่ในฐานะคนเป็นมีการที่เป็น CEO วิชั่นเขาไกลกว่านั้นวิสัยทัศน์เขาไปกว้างกว่านั้นเขาจะเห็นทันทีว่าเขารู้ว่ามันต้องไปอุดตรงไหนที่เป็นจุดรั่วของวงนี้แล้วเขาจะเสริมจุดไหนให้มันดีขึ้นได้แล้วเขาก็ขายให้มันสะท้อนกันไปกันมาว่านี่ไงหนึ่งในวงนี้ที่ดีที่สุดเนี่ยได้อยู่ที่เกาหลีขณะเดียวกันวงนี้ที่เหลือ4คนเขาก็จะทำวงของเขาได้ดีมากๆเช่นกันแล้วมันก็สะท้อนกลับมาเห็นว่าเรื่องไม่ผิดเลยที่เป็นเอาตัวของเทงสวิลเกาหลีเนี่ยมันจะสะท้อนกันไปสะท้อนกันมาชอบประโยคที่ตัวของเพื่อนของตัวของโป้พูดไงว่ามันดีมากๆเลยนะตอนแรกฉันก็หวั่นๆแหละว่าการมี4คนมันจะเวิร์กไหมถ้าสมมติคนนึงต้องหายไปมันก็ยึดติดกับความเป็น5มาตลอดเนาะแต่สุดท้ายแล้วถ้าเด็กมันจะมีความฝันเขาจะเติบโตจะไปอยู่เขาได้ยังไงถูกปะมันคงเป็นแฟนคลับที่ตลกมากที่จะไปยื้อความฝันเขาไว้เรามีแต่อบอุ้มเขาและช่วยเหลือเขาดีกว่าว่า4คนเขาจะเป็นวนมาที่ไปได้ดีแค่ไหนรู้สึกว่าพอเขายื่นหลายๆประเด็นเข้ามาโดยเขาไม่ตัดสินนะครับให้พวกเราคิดกันเองรู้สึกว่ามันทำให้เราเห็นภาพกว้างขึ้นเนาะว่าในมุมของผู้ใหญ่ในมุมของผู้บริหารในมุมของคนอื่นๆเขาคิดแบบใดและในมุมของเราอาจจะมองในความเป็นเด็กว่าเราคิดแบบไหนมันรู้สึกว่ามันมีความแตกต่างของหลายๆอย่างและหลายมุมมองว่าวันนี้ job title คุณเป็นใครหน้าที่คุณคือใครคุณก็จะมองในสิ่งนั้นสิ่งตรงหน้าคุณในมุมที่ต่างออกไปถ้าใครเคยรู้พี่ฟาโรสคุณจะเห็นว่าสิ่งหนึ่งถ้าคุณชี้ไปคุณอาจจะมีคำถามที่ไม่เหมือนกันเพราะมันขึ้นกับวุฒิภาวะขึ้นกับอาชีพขึ้นกับ job title ขึ้นกับประสบการณ์ของคุณที่มันแตกต่างกันเช่นสมมุติว่าพี่แฮมหยิบผ้าเช็ดหน้ามาถ้าคนที่เรียนอาร์ตมาจะถามว่าผ้าเช็ดหน้าอันนี้ลายไม่เห็นเก๋เลยเป็นของแบรนด์ไหนนะสมมติว่าเป็นของโปโลลาฟแต่ถ้าพี่เป็นคณิตศาสตร์พี่จะถามว่ามันพับได้กี่ทบนะมันถึงจะหนาจนใส่กระเป๋าตังค์ไม่ได้หรือใส่กระเป๋าเงินใส่กระเป๋ากางเกงไม่ได้หรือถ้าพี่เป็นคนที่แบบว่าเป็นคนที่สนใจเรื่องเกี่ยวกับผ้าเช็ดหน้าพี่จะมองว่าอุ๊ยผ้าเช็ดหน้าแบบเนี้ยมันทำอะไรได้บ้างเป็นเช็ดหน้าได้ไหมใส่ปกเสื้อได้ไหมคือมันแบบมันแต่ละคนมองคนละมุมกันไม่เหมือนกันมันบอกว่าไม่ใช่ถูกไม่ใช่ผิดนะมันถูกทุกคนแต่สิ่งไหนล่ะที่จะส่งคุณไปได้ไกลกว่าแล้วว่าคุณเป็นมิการทำมาถูกแล้วนะครับแต่มันอาจจะดูโหดร้ายมันจะดูแบบมันดูเป็นมารร้ายของใครหลายๆคนไปซะหน่อยแต่สำหรับพี่แอมรู้สึกว่าไอ้นางมารร้ายแบบนี้แหละ
ที่ลึกๆเขาดึงศักยภาพเขารู้ว่าเด็กๆมีศักยภาพอะคนแบบนี้จะดึงศักยภาพของเด็กออกมาได้ถึงจุดสูงสุดจากการพุชอัพจากการกดดันจากการบิวในรูปแบบต่างๆมันดูเหมือนตบหัวและรูปหลังเนาะโป้เธอต้องเลิกกับแฟนเลิกกับเทมนะแต่สุดท้ายก็มารูปหลังโดยการที่ว่าแต่ฉันเห็นฝีมือ MV เธอแล้วเธอเก่งมากเลยว่ะฉันเอาตำแหน่งให้เธอเลย Creative Director ในมุมของตัวของเขามองว่านี่แหละเหมาะสมแล้วแต่มุมของตัวของโป้จะมองว่าเธอไม่โอเคเลยหนึ่งบลาบลาบลาอะไรก็ว่าไปถูกปะซึ่งอันเนี้ยมันคือสิ่งที่มันไม่ใช่ทุกคนจะมองเห็นและมันไม่ทุกคนจะเข้าใจนะครับผมมันคือคนที่ต้องมีประสบการณ์ประมาณนึงจะรู้ว่าสิ่งใดมันคือสิ่งที่จำเป็นและสิ่งใดคือสิ่งที่ไม่จำเป็นอะไรเงี้ยกับการที่จะเป็นกับเพื่ออนาคตของเรารู้สึกว่างั้นชอบเลยเราเลยชอบที่ภาพดีเขาใส่ในแบบนี้ลงมาเนาะมันเหมือนกับมันมีความเป็นซีรีส์ BL ก็จริงมันมีความหวานในระดับหนึ่งที่รู้สึกว่าโหมันเยอะกว่าที่เรื่องมันผ่านมาของตัวของภาพดีทำมากๆแล้วแต่มันมีบทที่ดีด้วยในการที่จะเสริมตัวละครในแง่มุมต่างๆรวมถึงแง่มุมของทั้งแฟนคลับEP ก่อนเราพูดถึงความเป็นแฟนคลับเนาะ EP นี้พูดถึงความที่ในฐานะผู้บริหารกันบ้างในฐานะตัวศิลปินกันบ้างในฐานะคนนอกกันบ้างว่าเขามองยังไงอะไรเงี้ยซึ่งพี่ทำรู้สึกว่าโหตรงนี้มันคือสิ่งที่แบบมันเจ๋งมากๆเลยในการที่ทำรู้สึกว่าตัวของซีรีส์มันผ่านมาถึงจุดนี้ได้อะไรเงี้ยเลิศมากๆนะครับผมเดี๋ยวดู EP หน้าจะเป็นยังไงเมื่ออีกคนนึงต้องไปเดบิวต์ละที่เกาหลีความห่างตัวนี้มันจะกลับมาเจอกันได้ไหมไม่ใช่จะเจอกันไหมอะไรเงี้ยก็รอดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไงแล้วว่า EP นี้ประมาณ2ประเด็นนี่แหละคือ2ประเด็นหลักๆเนาะความรักที่ต้องตัดทิ้งกับอีกประเด็นนึงแล้วก็อยากชมเรื่องของการแสดงกับอีกประเด็นนึงก็คือเรื่องนี้แหละเรื่องของสิ่งที่คุณเปรมิกาคิดเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่าทุกคนคิดว่ายังไงครับคิดว่าถูกต้องหรือไม่ถูกต้องนะครับผมลองมาแชร์กันได้นะแต่พี่แฮมสำหรับพี่แฮมมองในฐานะพี่แฮมเป็นหัวหน้าคนด้วยเนาะพี่แฮมเข้าใจเรื่องนี้ดีเลยบางทีเราประเมินเด็กคนนึงอาจจะประเมินดีมากๆเลยแต่เด็กเขาไม่รู้ตัวว่าเราประเมินดีมากๆเพราะเราจะไม่เคยชมเขาเลยหรือเราอาจจะรู้สึกแค่ว่ามันทำได้อีกมันแบบนี้ได้อีกเพราะเราพยายามจะดึงศักยภาพของเด็กออกมาให้ได้มากที่สุดที่ทำได้อะไรเงี้ยซึ่งเราว่าตรงนี้คือสิ่งสำคัญมากๆเลยในการที่มันเป็นมุมมองของผู้บริหารว่าเขาจะจัดการลูกน้องในคนของในที่อยู่ใต้การดูแลของเขาอย่างไรแล้วว่านี่คือสำคัญก็ถือว่าคุณเป็นการทำหน้าที่ได้ดีนะครับผมแต่อาจจะมาด้วยวิธีการที่มันแบบไม่ค่อยโอเคนิดนึงละกันมันแบบทำใจไม่ได้ประมาณนี้มากกว่าโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมกับ Tempo The Series นะครับ5 Dash Skip a Beat นะครับเดี๋ยวดู EP หน้าจะเป็นยังไงการง้องอนการขอคืนดีนี่เป็นยังไงรอดูนะครับผมแต่ตอนนี้คือของใช้เต็มบ้านแล้วไม่ต้องไปซื้อใหม่เรียบร้อยแล้วเพราะเขาซื้อให้หมดแล้วแต่ฉันงงเนาะเขาเห็นมาหลายวันแล้วมันจะหมดแล้วไอ้เนี่ยก็ต้องใช้ทุกวันไงไม่เห็นเลยไงว่ามันหมดแล้วมันควรจะซื้อก่อนหน้านี้ละมะฉันก็แอบงงอยู่หลายดอกไม่เป็นไรครับเดี๋ยวรอติดตามชมในสัปดาห์ถัดไปกับเรื่องของ Tempo The Series นะครับผมวันนี้ขอบคุณทุกคนอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามที่เสียงทาง YouTube Instagram Twitter และก็ Facebook วันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ไปแล้วบ๊ายบาย